ตอนนี้เป็นช่วงบอลโลกใช่ไหมเราก็จะมาเรียกว่ายังไงดีช่วยเหลือแฟนๆแมลงสาบให้ทายผลบอลได้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เชื่อว่าความมั่นคงทางด้านการเงินของหลายๆท่านคงจะขึ้นอยู่กับบอลโลกแต่ละแมตช์ตอนนี้